โอเคเริ่มไปยังไปดูเลยโอ้ยเกี่ยวอุ้ยดูผมไอ้น่ารักสวยอ่ะองหญิงโอ้โหมาเท่ขึ้นอ่ะเฮ้ยดีอ่ะอุ้ยดีอุ้ยแม่อุ้ยรักอุ้ยดนตรีโคตรเท่เฮ้ยเนี่ยฝันปะไหนลิซ่าไหนเมื่อกี้เหรอเมื่อกี้เหรอตอนไหนเนี่ยว่าเมื่อกี้อะไรแบบเงาอ่ะเห็นปะเนี่ยหูเฮ้ยใหญ่ยังไงโอ้โหปะดะบิมปะดะบูบูว้าวน่ารักทุกคนเลยอ่ะโอ้ยน่ารักเนี่ยยาฟัน look at you now look at me ของอะไรล่ะอุ้ยดูเล็บมาโอ้ยผมพี่เฟิร์นต้องไว้ยาวกว่านี้ละโอ้ยต้องใส่จิวโอ้ยน่ารักอุ้ยเกียอุ้ยเฮ้ยทำไมสวยจังโหข้างนอกก่อสร้างนิดหน่อยอุ้ยอันนี้น่ารักเป็นของจีซูแซ่บเจ้าหญิงเวอร์อุ้ยฉันแล้วขุยเปลี่ยนเยอะมากอ่ะเป็นปกติของเขาชอบอ่ะโอ้ยเพนกวินเกี่ยวกับเพนกวินโอ้ยนี่มาแม่โอ้ยสวยอ่ะโอ้ยเกียวน่ารักไม่ใช่เกียวมึนไหมวะจีซูน่ารักมาเย้เมื่อกี้ทำผมอีกใหม่ผมสั้นอ่ะจริงเหรอไหนผมสั้นว่าอุ้ยว้าน่ารักเลยว้าโอ้ยสวยน่ารักจุ่มโอ้ยจบเร็วมากอยากดูอีกรอบดีมาก OMG ยังไงตาล่านตาจำอะไรไม่ได้เลยต้องดูอีกรอบโหดีมากดีแบบจะเป็นลมทุกคนแซบขึ้นแบบเบอร์ 10โอ้มวนท้องโอ้ยดีอ่ะชอบทุกคนเลยอ่ะชอบทุกคนชอบหลายลุคมากชอบทุกคนทุกลุคทุกคนชัดแบบชัดมากแต่ว่ารู้สึกได้ว่าจีซูกับโรเซ่ดูแบบดูแซบขึ้นอ่ะแซบมีความแซบขึ้นไม่หวานแล้วนะจ๊ะแต่ว่าคือแบ็คเขาเรียกว่าแบ็คต้องอะไรอ่ะแต่ลิซ่ากับเกียวก็คือแบบว่าแซบอยู่แล้วเนอะป่ะแล้วก็แซบไปอีกแต่ว่าสีผมลิซ่าคือแซบเปลี่ยนทุกลุคคือแบบผมดีอ่ะดีเอาหน้าเราเบอร์เลยดีไม่รู้จะอธิบายอะไรรักนะรักทุกคนเดี๋ยวไปดูอีกรอบหนึ่งต้องดูอีกรอบหนึ่งไม่ไหวโอเคไว้เจอกัน